สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานชยศมาโคซิ่งนะครับกำลังเปิดน้ำอยู่ครับจะสู้หรือจะถอยนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักด้วยนะก็กำลังปรึกษากันอยู่ครับถ้าไมโครให้ลุยต่อก็รถดำก็ลุยต่อนะครับอยู่ที่ไมโครนะครับเมื่อวานมีเหตุการณ์นิดนึงครับรถดำถอยชนรถนะรถไมโครนะเปิดน้ำก็เปิดรองน้ำก่อนครับถ้าทีเอารถไถดันนี่ก็จะได้อยู่ครับตอนนี้ถ้าเก๋ก็มาแล้วนะเดี๋ยวมาดูเชิงครับว่าวิ่งได้หรือไม่ได้แต่ดินอย่างนี้น่าจะวิ่งได้นะกลัวลื่นล้มนะโอ้น้ำไหลดีนะขนาดไม่โควิ่งยังไม่ยุบเลยนะดินเนี่ยน่าจะได้อยู่นะเราไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับเชะหมดนี่ยกเครื่องสูบน้ำไปแล้วก็น่าจะวิ่งนะวันนี้ดินแข็งโป๊กเลยนะแต่ถ้าเปิดหน้าดินไว้นี่รถดำมันจะวิ่งได้ดิแต่ถ้ากันนี้รถบานนั่นเนาะก็ต้องไปแช่เลยอ๋อคลิกมันอองเองเนาะเจ้าหนุ่มรวดพองนี่แต่ได้เรื่องกันนี่ถ้าเปิดหน้าดินไว้โอ้ยรถดำเนี่ยไม่ได้เอลปนะจะบาดรถมาใครดันเจก็จับเลยจับนั่นเลยที่มาจากขมูลเลยวิ่งอยู่ครับเดี๋ยวรอถ่ายสักคลิปหนึ่งนะนี่ยังนิ่มอยู่ครับ
โนได้วิ่ง สายหูดบ้านกรม